โอ้น้ำเย็นสบายมากครับแล้วมีปลาด้วยครับผมเยอะเลยไล่กัดด้วยไล่กินขี้ไก่ครับสวัสดีครับนายยศจัดให้วันนี้เราพามาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปที่บ่อน้ำพุร้อนนะครับที่กระบี่กันเลยน้ำตกร้อนค่ะน้ำตกร้อนนะครับน้ำตกร้อนพูดผิดเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้ำตกกันแล้วผ่อนคลายด้วยกับลำธารร้อนนะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับผมไปเลยก็ระยะทางเข้าจากที่ถามเขาเนาะ500 เมตรเดี๋ยวเราเดินประมาณครึ่งวัน500 เมตรเขาบอกว่าได้ยินเสียงน้ำธารห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะครับเพราะที่นี่เป็นธรรมชาติสวยงามมากครับทางเข้ามาก็จะมีต้นปาล์มนะครับแล้วก็มีต้นยางนิดหน่อยที่นี่เขากำลังฮิตปลูกปาล์มน้ำมันกันก็ธรรมชาติร่มเย็นดีครับผู้ใหญ่20 บาทนะครับค่าจอดรถยนต์30 บาทนะครับราคาถูกย่อมเยาครับผมมาเที่ยวกันนะครับโอ้โหเดินทางกันสบายครับข้างหน้าเลยครับเห็นไหมครับคนข้างหน้าโอ้โห500 เมตรเขาเดินกันอย่างสนุกสนานถ้าข้ามเคลื่อนไหวก็ขออภัยทีเนาะพอดียังไม่มีตังค์ซื้อไม้กันสั่นก็ตอนนี้เราเดินมากันสักพักแล้วนะครับผมตอนนี้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ2 ข้างทางมีแต่ป่าครับสบายอากาศเย็นนะครับสบายดีมากเลยก็เป็นธรรมชาติดีครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะใกล้ถึงแล้วครับข้างหน้านี่ครับอีกหน่อยเดียวครับตอนนี้เรามากันเช้าไปหน่อยประมาณ9 โมงกว่าคนยังไม่มากันเลยนู่นครับอะไรเขียวๆแดงๆเต็มเลยไปเราไปดูกันเลยครับนี่ครับน่าจะเป็นพวกศูนย์ร้านอาหารแต่สวยเขายังไม่มาน้ำตกร้อนนะครับโดนน้ำตกครับโอ้เขาบอกแก้ผ้าเล่นน้ำได้ด้วยก็นายกนะครับผมเที่ยวทุกที่ที่อยากไปเลยอยากไปทุกที่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันเรื่อยๆไปจังหวัดไหนบ้างก็ติดตามกันเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวหาว่าผมไม่เตือนตอนนี้เรามาเที่ยวนี้ครับไปดูสาวกระบี่ครับแหล่งตายโบชัดพึ่งฮัดเมื่อวานนี้โอ้ข้างหน้าสวยมากครับโอ้โหนี่ครับบ่อน้ำร้อนครับมาถึงแล้วคนเยอะมากครับไปครับเงียบมากครับไหนน้ำร้อนนี่เหรอน้ำตกร้อนไหนอ่ะนี่บ่อน้ำตกตอนไม่เปิดน้ำเลยนี่ถ่ายต่อนี่ครับน้ำร้อนเขาเรียกว่าน้ำตกร้อนนี่ครับตกมาแล้วครับดูจากการคาดว่านะครับน่าจะตกประมาณฝั่งนู้นนะครับเพราะดูจากน้ำไหลข้างในไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวขอวัดก่อนว่ามันร้อนจริงไหมอุ้ยเหี้ยเหรออุ่นไม่ร้อนอุ่นสบายดีโอ้ยจะขั้นร้อนนะนู่นข้ามเจอน้ำตกแล้วไหนตกลงอยู่นั่นน่ะครับเจอน้ำตกแล้วนี่ครับน้ำตกครับโอ้โหน้ำตกจริงๆครับนี่ครับอุ้ยฮ้อนเดี๋ยวกันใบไม้เข้าครับโอ้โหน้ำตกเพื่อรักษาความสะอาดครับผมใส่ไอ้นี่จะพังแน่เลยครับอยู่นานๆช่วยนี่ครับน้ำตกครับไม่ใช่รอเล่นเดี๋ยวเราไปกันต่อนี่ถ้าเขาให้เล่นน้ำนะผมลงไปแล้วอันนี้คือสนามเด็กเล่นหรือสนามเล่นกับเด็กนะครับเราไปกันต่อเลยผมว่าน่าจะแต่ก่อนน่าจะพุ่งถึงขนาดนี้นะหรือไงอ๋อกันน้ำกระเด็นนี่ไม้หมอนปลอมครับทำจากปูนน่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะเพราะมีบันไดลงด้วยเนี่ยแต่ก็ต้องร้อนหน่อยตอนนี้เสียงน้ำตกแล้วมากันเลย เนี่ยมีบ่อเด็กได้เห็นไหมนะนี่บ่อเด็กครับ
บ่อเด็ก อันนี้ มีบ่ คือ อบ่อ ผู้ใหญ่ เล่นน้ำแต่น้ำร้อนใครจะกล้าลงไข่สุกพอดีมั้ง ก็เอาเรื่องอยู่ครับโอ้ถ้าหน้าหนาวนี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหน้าหนาวเดี๋ยวผมกลับมาใหม่นี่อ่ะเราเจอแล้วครับผมทางเข้าบ่อน้ำพุร้อนนะครับ น้ำตกค่ะ น้ำตกร้อนพูดผิดอีก280 เมตรครับผมไปกันเลยดีกว่าตอนนี้เราเจอแล้วเมื่อกี้นี้เราไปเล่นบ่อน้ำตกบ่อเขาเรียกว่าบ่อน้ำตกอันนี้เราเจอน้ำตกร้อนถ้าไม่เจอน้ำตกร้อนเดี๋ยวผมจะไม่ลวกไข่กินเลยวันนี้เพราะธรรมชาติมากครับตอนนี้อากาศร่มเย็นช่วงนี้โลกร้อนครับผมเราต้องมาเที่ยวใต้เย็นสบาย มารู้วัฒนธรรมใต้ ใครบอกว่าใต้ร้อนไม่จริงนะครับต้องเข้าป่าอย่างเดียวมีรถแผนไทยด้วย มีหลายภาษาเลยนะ ภาษาจีนได้มั้งเนี่ย ชั่วโมงละ 3 150 บาทครับนวด ครึ่งชั่วโมง ฮะ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงอ๋อตัวมันเล็กนี่ครับเจอแล้วครับน้ำพุร้อน น้ำตก ตก ค่ะ ร้อนไปเที่ยวน้ำพุบ่อยอะคะ ที่เป็นน้ำพุปุ๊ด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 ทางเดินดีๆไม่ไปครับ ครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศน้ำตกร้อนแล้วครับเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันดีกว่าไปดูกันใกล้ mất rồi giờ mình mua nào ตอนนี้มีคนแช่ลงน้ำด้วยครับ ลึกเหมือนกันนะน่ะ นั่งมั้ง ก็นั่งได้ก็ลึกเหมือนกันน่ะ เล่นน้ำได้ด้วยครับเล่นน้ำด้วยครับนายยศจัดให้มาแล้วครับจะมาหาว่ามาถึงแล้วจะไม่เล่นเยอะจะยังไงอยู่แต่ถ้าเล่นแล้วจะกลับยังไงครับ แช่เท้าครับแช่เท้า เดี๋ยวไม่มีชุดใส่กลับบ้าน ไม่เล่นแล้วครับไปใจครับอุ้ยควันออกเลย ควันแสดงว่าตรงนั้นร้อนมาก อยากเล่นร้อนมากตรงนี้เป็นเขตน้ำพุร้อนนะครับตอนนี้เรามาอีกจุดหนึ่งนะครับที่เห็นสังเกตควันได้ชัดเจนก็คือ มุมตรงนู้นนะครับดูตรงแสงนะครับดูตรงแสงไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมเนาะจะมีควันค่อยๆพุ่งมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆพุ่งมาเรื่อยๆแล้วก็ที่ผมสังเกตอีกทีนึงครับนี่ทางนี้ครับใกล้ๆผมเลยนี่เลยตรงนี้เลยริมนี่เลยไม่รู้กล้องจะเห็นไหมเนาะไอความร้อนค่อยๆพุ่งมาแต่ผมสังเกตนิดนึงผมจะเห็นปลาหางนกยุงนะครับประมาณ 7-8 ตัวนะครับอยู่ริมๆแล้วผมก็เลยลองเอามือสัมผัสปั๊บเย็นเจี๊ยบนะครับแต่ตรงนั้นมีไอความร้อนนะครับแปลว่าน้ำตรงนี้ไปเป็นที่พักน้ำพอดีมันก็เลยเย็นสงสัยครับ จมน้ำนะบุ๊บ อย่างนี้เลยนะ ไม่บุ๊บเพราะเคยมีคนลงไปแล้วรู้แต่บุ๊บแน่ เพราะมันนิ่มไงนั่นอาจจะปิงหรืออะไรนั่นน่ะ ปิง โอ้ยใบไม้นี่มา เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันข้างล่างครับผมนี่ครับตรงนี้เป็นน้ำตกลงไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันตอนนี้เด็กกำลังเล่นเลยไปจัดการกันเลยมีสาวน้อยกำลังลงเล่นน้ำด้วยด้านนี้ครับด้านนี้ครับสาวน้อยกำลังลงมาครับลงแล้วสาวน้อยจะแถมลูกนะครับ
บรรยากาศนะครับนี่ครับสวยงามครับผมโอ้โหน้ำพุน้ำตกน้ำตกร้อนนะครับข้างบนก็จะเป็นไอ้น้ำลงมาเรื่อยๆแต่ก็โดนมองด้วยกล้องผมว่าไม่น่าจะเห็นเนาะมองด้วยสายตาเปล่ามันจะชัดเห็นบางๆแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีเป็นเหมือนกับแต่ก่อนน้ำจะสูงกว่านี้หน่อยแต่ช่วงนี้หน้าแล้งหน้าฝนแล้วแต่น้ำยังไม่มาแต่ก่อนน้ำน่าจะลึกตอนนี้เราพาชมกันที่บ่อน้ำพุบ่อน้ำตกร้อนนะครับก็ตรงนี้เราพาชมหมดแล้วพาไปดูแหล่งกำเนิดและความร้อนอยู่ตรงไหนต่อไปเราจะไปสระมรกตกันต่อนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมไปกันเลยที่เรามาถึงแล้วนะครับผมที่จะรถกันที่สระมรกตกันเดี๋ยวเราไปชมความสวยกันเลยไปเลยครับเช็คก่อนตอนนี้เรามาเที่ยวกันข้างในแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สระมรกตครับผมอันนี้คือทางเข้าเนาะนี่ทางเข้านี่เขาก็จะคนต่างชาติเริ่มมาเที่ยวกันแล้วดูน้ำบุ๊กจะไปดูดินี่ครับไปต่อเลยก็ไม่รู้ว่าด้านในเข้าทางไหนเนาะเราก็เดินตามเขาไปเรื่อยๆครับนี่แผนที่จ่ายค่าบริการเดินเข้าไปนะครับ140 เมตรทางธรรมชาติก็คือทางตรงๆถ้าเราอ้อมเล่นตรงนี้เราก็ไหนนี่เหรอโอ้ยบอกนะนี่7 8 9 10จะมรกตอยู่ที่10บ่อน้ำผุดก็เนี่ยคือต้นน้ำก็นี่คือสระมรกตที่เราจะมาแต่เราจะไปมีสระน้ำผุดด้วยโอ้โหก็กิโลครึ่งอ่ะใช่ป่ะล่ะ1,400 เมตรอ่ะไปลุยสู้เราไปทางลัดไม่ได้เหรอมีทางไหนละทางลัดอ่ะเอานี่เขาเล่นน้ำเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ครับฮะอาจารย์ครับอาจารย์นี่เรียกอาจารย์เหรอใช่ไหมไปเราไปสระมรกตกันเลยไปเลยครับนี่ครับแหล่งน้ำเราจะไม่พูดมากนะคลิปนี้ชมกันโอ้ยเขาเล่นน้ำได้เขาเล่นน้ำได้นายยศลงไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับโอ้ยใส่ทุกที่เลยบ่อน้ำผุดเราก็จะมีรากไม้ผุดเหมือนกันครับตอนนี้จะเป็นแต่ละภาคครับ1 กิโล 1.4 กิโลนะครับพูดง่ายๆโลครึ่งถ่ายรูปไหมฮะป้าถ่ายวิดีโอด้วยนี่วิดีโอความรูปก้าวยาวครับโลครึ่งครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัดไอ้ไข่นะครับหรือวัดเจดีย์
อ้น้ำเย็นสบายมากครับ แล้วมีปลาด้วยครับผม เยอะเลยไล่กัดด้วย ไล่กินขี้ไข่ครับบรรยากาศสวยงามต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำผุดกันครับมันอยู่ข้างบนตามที่จุดตาคลาบอกนะจุดที่10จุดสุดท้ายเราไม่ดูครับ1 2 3 4 5ไม่ดูครับเราเล่นน้ำเสร็จแล้วเราไป10เลยโอเคครับไปกันเลยก็ช่วงนี้เดินตรงนี้ระวังลื่นนะครับช่วงนี้น้ำน้อยครับผมมันเลยไม่แผ่เต็ม ถ้าหน้าฝนคงเต็ม เดินที่นะครับที่พักแล้วก็ถ้าตัวลื่นนะครับก็จะมีทางขึ้นอีกทีหนึ่งน้ำน้อยไปเรื่อยไปดูน้ำไหลเราอยู่ต้นน้ำกันต้นไม้ก็เริ่มจะแห้งตายแล้วข้างๆไอ้อ้วน โอ้ย น้ำแห้งน้ำต้นไม้แห้งแล้วน่ะ ต้นอะไรวะมีดอกด้วยใครเปิดน้ำ พร้อม เราก็จะแบ่งน้ำมันเยอะสวยไหมครับผมก็อันนี้เป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเป็นขี้ตะไคร่อยู่ใต้น้ำกระพือเหมือนปะการังน้อยๆกระพือค่อยๆไหลถ้ามีปลานิโมนี่จับเลยนะครับเพราะปลานิโมอยู่ด้านล่างครับผมความสวยความงามครับธรรมชาติสร้างขึ้นมาเลยไป不要大毛刺啊！ ตอนนี้ก็เป็นอันนี้เป็นบ่อสระน้ำผุดนะครับตรงกลางก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับมันจะผุดมาเรื่อยๆ他们不是讲拍手还是ผุดลงไปข้างล่างผุดแล้วก็ไปเล่นข้างล่างกัน เกิดจากธรรมชาติที่แท้จริงครับผมสวยงามมาก เหมือนมีปลาอยู่ด้วยนะตุ๊บตับใช่ไหม 是你们是吧？ลุง สวยมากผุดขึ้นมาเรื่อย เกิดจากใต้น้ำและใต้ดินมีตาน้ำขึ้นมาค่อยๆผุดขึ้นมานะครับเป็นน้ำที่ใสสะอาดมากก็การที่จะมาถึงบ่อน้ำผุดนะครับ ก็จะมีเดือนที่ห้ามเข้าคือเดือน5ถึงเดือน10นะครับผมห้ามเข้า เพราะจะเป็นช่วงฝนตก อาจจะเกิดน้ำท่วมขึ้นมาได้เกิดอันตรายเนาะช่วงมกราถึงเมษาเข้าไม่ได้นะครับรีบเข้ามาเที่ยวกันนะครับผม